เราจะไปไหนไปเที่ยวกรุงเทพใช่ไหมโอเคไหมได้เราจะขึ้นรถไฟไงรถไฟไปเทอร์มินอลกันทีนี้น่ะโอเคไหมโอเคไหมคะหลอดหรือเปล่าตัวสีสันมากมายสวยไหมคะนี่เหรอนางฟ้าแม่ทุนเดี๋ยวมาดูก่อนมือของทานอสวันนี้หนูก็กินนอรัดก่อนเดินทางมาเหนื่อยใช่ไหมครับใช่ค่ะป๊าป้อนเถอะดีไม่ได้กินอิ่มแล้วก็ไปต่อนะไปเลยไอศครีมที่เขาขายนะเนี่ยเขาขายนะลูกมีอะไรบ้างเนี่ยเยอะแยะไปดูรถนี่โอ้นี่ไงไหนไอศครีมอะไรแองเจิลเบอรี่มีตัวอะไรบ้างตัวอะไรกระต่ายไหมนี่หนูตัวอะไรหนูป่ะแต่ทำไมมันตัวเหมือนกันล่ะนี่ไงรถไฟพี่โบนี่ไงรถไฟเป็นร้านอาหารรถไฟร้านรถไฟไม่ใช่ที่ร้านรถไฟอย่างนี้ไปไงเป็นร้านอาหารสวิตเซนไอศครีมโอ้นี่ไงสะพานพี่โบสะพานรถอยู่ไหนมาเดินไปดูป่ะอยู่ที่ไหนมาเข้าไปดูซิมันมีอะไร
ปีนสะพานเหรอไม่เอาโอ้ปีนได้เหรอปีนไม่เนียนสะพานเห็นไหมอันนี้สะพานอะไรลูกอะไรนี่ดูอาหารอะไรอาหารญี่ปุ่นเหรอน้ำตาโอ้กับมันน่ารักเข้าไปไม่ได้ ทำไมคะวันตู้เราอยู่ที่ตรงนี้ไงสะพานสีแดงนี่ไงแล้วเราจะไปที่ไหนต่อเราก็จะไปโรงแรมก็ไปซื้อสลาก7-11ชิง เอ้าจะกลับอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ยกินไหมไอศครีม กิน เอารสอะไรเอาพ่อ รสผลไม้เหรอสีชมพูไหนสตรอเบอรี่ใช่สตรอเบอรี่อันนี้เท่าไหร่ครับสตรอเบอรี่รสอะไรครับ มะม่วง ราคาเท่าไหร่ครับ89 บาทอร่อยไหมผลไม้แท้ไอศครีมรสผลไม้แท้ใช่ไหมต้องกัดสิ ไม่ได้ กัดด้วยครับแม่ทำเดียวกินด้วยแดงพ่อเลย เอาป๊าป๊าก็ต้องไปซื้อ ไอซื้อให้หนูอร่อยไหมแม่อยู่ไหนล่ะทีเนี้ยกลับดีกว่าครับจะกลับยังไงทีนี้ เอาก็ขี่รถไฟไปไง ไปลงที่ไหน เอาก็ขี่เวร ไปลงที่อารีสถานีอารีครับ เอาก่อนไปลองที่วัด รีบไปเข้ามาแล้วไปขึ้นไป ต้น ไปมาแล้วอ่ะอุ้ยไปเอาเอ๊ะชวีป เด็ดกลับบ้านเลยสิระวังอย่าไปกัน
โอ้ยเองคนละโลกเลยแล้ว ไม่หนาว หนาวเหรอไปขึ้นไปนอนนะโรงแรมเลย